สวัสดีครับกลับพบกันอีกแล้วกับช่องพ o จี้ชาแนลวันนี้เห็นว่ามีคนรีเควสเด็กเรือลบฮีโร่เบิร์นสายเรือลบมา จะมารีวิวเด็กให้ดูในวันนี้ ก็นี่ครับเป็นของกดโฟกัสนิดนึงดื่มโอเคมีคนขอรีเควสขอมาในทางคอมเมนต์นี่ถือเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างหนึ่งคือถ้าเพื่อนๆต้องการอาจจะดูเด็กไหนพิเศษอาจจะลองพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้ถ้าเกิดว่าทางช่องเราหรือคนของเรามีก็จะถ่ายลงให้ดูโอเคไม่มีคือไม่ได้เห็นนะครับผมไม่มีพยายามหามาให้ได้โอเคก็ข้ากันแล้วก็มารีวิวด้วยกันเลย Hero World Buddy เป็นกองเรือที่5ชั้นโคโจมิซาสึกิก็สกิลขอคือเมื่อเริ่มเทิร์นนำคอทูเปอร์ไม่เกิน3 ใบจากกองจากโซไม่ใช่ลักษณะเข้าสู่โซนการ์ดใบนี้เมื่อจบเทิร์นทีนี้เคาน์เตอร์ก็เป็นแอคชั่นสามารถนี้ระหว่างเมนเฟสหรือแอคแท็กเฟสเท่านั้นจ่าย1 เกตเพื่อคอทูเปอร์1 ใบจากโซโดยจ่ายโทคอสสามารถเขาหน้าที่เธอ1 ครั้งแล้วก็มีสกิลโซการ์ดกับสเตชันก็คือเหมือนกับว่าเราขึ้นไปขับยานของตัวนี่เองนี่คาสกิก็คือจ่าย3 เกตจากนั้นนำคอทูเปอร์ไม่เกิน2 ใบจากดรอปโซเข้าโซนการ์ดใบนี้ก็เดี๋ยวไปรีวิวกันเลยนี่คือบัดดี้มาชึบนี่ก็เหมือนเดิมผมซาสึกิใส่4 ใบที่ใบสกิลไปแล้วก็สีใส่มาเป็นสเตชันหลักคือซาสึกิไซส์5มอนสเตอร์ไซส์5ก็ไว้สวมใส่อยู่แล้วนี่แล้วก็ก่อชั้นนอกเพื่อความผมกระหน่ำเพื่อการกระหน่ำยิงเวโรนิก้าก็นำคอทูเปอร์1 ใบในสนามเข้าสู่โซนของการ์ดใบนี้จ่าย2 เกตเมื่อการ์ดเข้าสู่สนามนำคอทูเปอร์เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามนำคอทูเปอร์จะตอบโซนของเรา1 ใบไม่เกิน1 ใบขึ้นมือแล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายสำเร็จสามารถคอทูเปอร์1 ใบจากโซนของการ์ดนี้โดยไม่ต้องจ่ายคอสก็มีดับเบิลแท็กใส่ภาษาว่าเป็นดับเบิลแท็กเพิ่มเวฟได้พลังก็ค่ากันสูงก็8,000แล้วก็เป็นสกิลเอาของในหลุมขึ้นมือได้ใส่3แล้วก็ก่อชั้นนอกเพื่อการพุ่งทะลวงสเตเจียนำควอทูเปอร์ไม่เกิน1 ใบเข้าสู่โซนการ์ดใบ1บนสนามนำควอทูเปอร์1 ใบบนสนามเข้าสู่โซนการ์ดใบนี้จ่าย1 เกตก็สกิลก็คือควอทูเปอร์ที่มีไซส์1ไซส์ตั้งเดิม1ในสนามทุกใบไซส์ลด1นั่นเองแล้วก็เป็นสกิลที่เหมือนกันของควอทูเปอร์ก็คือเมื่อการ์ดไปสู่ความสำเร็จสามารถควอทูเปอร์ไม่เกิน1 ใบจากโซของการ์ดใบนี้โดยไม่จ่ายคอสซึ่งบอกว่าเทคอังกฤษมันเขียนว่ากำลังถูกทำลายนะเทคไทยเขียนว่าต้องถูกสำเร็จก่อนที่จริงเทคจริงมันเขียนว่าเมื่อการ์ดใบนี้กำลังถูกทำลายมันจะคอรูเปอร์1 ใบจากโซของการ์ดใบนี้นั่นคือสกิลของมันจริงอันนี้เทคมันเขียนผิดที่ต้องถูกทำลายก่อนก็ใส่3มาอีกใบหนึ่งได้สกิลอันนี้มีนี่นะเพเดเทตกับมูฟไม่บอกแล้วก็นี่คิงลาด้าเฟรคล่องตัวสูงก็เมื่อการเข้าสู่สนามโดยไม่ได้มาจากมือทำลายมอนสเตอร์1 ใบจากคู่แข่งที่มี power 5,000 หรือสูงกว่าก็เป็นตัวเคาน์เตอร์เชิญอีกฝ่ายหรือเธอรับหรือเธอตีก็ได้เอามายิง 5,000 ใส่2 ใบพอเพราะว่าสถานการณ์ใช้น้อยอยู่ปึ๊บใส่2ด้วยโอเคแล้วนี่คิงลาด้าเฟรมพังตัวเมื่อการเข้าสู่สนามหากเอาสเตชันอยู่นำการ์ดเข้าสู่ของกองการ์ดเข้าสู่เกตเป็นใบเติมเกตไม่ลงนะนี่ลงจากไหนก็ได้ไม่จับมือก็ได้จากโซของซาสึกิจังก็ได้ก็ใส่2เพราะว่าเติมเกตเดี๋ยวให้เยอะแล้วในนี้ไอชิปแล้วก็ใบนี้โปรโมคิงลาด้าเฟรมต่อสู้อากาศยานสกิลก็ทูท็อปมิชชั่นเมื่อการเข้าสู่สนามเลือกเรือรบบนสนามละ1 ใบและคอทูเปอร์1 ใบจากโซของการ์ดที่เลือกกันโดยจ่ายคอสเราสามารถใช้ความสามารถทูท็อปมิชชั่นได้เพียงเธอ1 ครั้งก็เอาไว้เผื่อว่าเราไม่มีการ์ดบนมือมีแค่ใบเดียวก็คอมาปักแล้วคอตัวไซส์สูงได้1 จากโซมาแล้วก็ทำให้เราคอไอ้พวกนี้ได้เอามาทับปักแล้วก็เทิร์นตีก็จะมีตัวเคาน์เตอร์ที่จะมีตัวรับอีกตัว 1เดี๋ยวอธิบายทีหลัง
นี่ก็ยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวอธิบายทีหลังโอเคถึงสายสูงกันแล้วคิงราด้าเฟรมสำรวจก็เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามโดยไม่ได้จากมือจั่วการ์ด1 ใบก็เคยลงจากโซ่เลยแล้วก็ได้ที่ไม่มาจากบนมือได้จั่ว1 ใบก็ใส่3เลยใบจั่วอันนี้ก็คิงราด้ารีคอร์ดเฟรมเมื่อการเข้าสู่สนามนำคอร์ทูเปอร์ไม่เกิน1 ใบดรอปโซนจะดรอปโซนเข้าขึ้นมือก็เป็นใบขุดของเล่นขึ้นมือนั่นเองเพื่อเราขาดที่เป็นคอร์ทูเปอร์ตัวไหนในการทำเกมเอาใบนั้นขึ้นมือมาใช้ใส่2เพราะว่าเด็กนี้ที่เราใส่2ใส่3เนี่ยเพราะว่าเด็กมันวนของไอโซไงมันเลยไม่เป็นต้องใส่เต็มบางอย่างเพราะว่ามันก็เธอเข้าโซทำให้เธอหน้าของเล่นใหม่อย่างเงี้ยส่วนอันนี้ก็เมื่อการ์ดเป็นแค่สู่สนามเลื่อนลบ1 ใบการ์ดที่เลือกนั้นได้รับเพนเทตจนจบเทิร์นจากนั้นหากการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามโดยไม่ได้มาจากบนมือการ์ดที่เลือกได้รับคิดที่เข้าบวก1ก็คือว่าเกิดลงธรรมดาชี้เพนเทตได้1ก็ชี้ให้ซาสกิจังเพนเทตแต่ว่าถ้าเกิดลงมาจากโซของซาสกิจังจากสกิลก็ชี้ให้ซาสกิจังไม่เพนเทตเขาคิดที่เข้าบวก1นั่นเองใจง่ายก็ใส่2มาสู่เวทมนต์เนี่ยมันเตอร์มีแค่นี้อาจจะน้อยนิดนึงโอเคมาสู่เวทมนต์ลงเก็บเบฟแมชชีนไล่การ์ดไปเรื่อยหากเราไลท์หรือสเตชันอยู่เคาน์เตอร์เลือกการ์ดบนสนามมา1 ใบและดูการ์ดบนสุดของกองการ์ดเรา3 ใบนำการ์ดไม่เกิน1 ใบจากที่ดูนั้นเข้าสู่โซนของการ์ดที่เลือกนั้น และก็สามารถและการ์ดนำการ์ดที่เหลือเข้าสู่ช่องเกตสามารถไล่ลงเก็บเบฟแมชชีนได้เพียงเธอ1 ครั้งก็เป็นได้เปิด3 ใบให้เอา1 ใบเข้าโซได้เกตคือใบได้ทั้งโซไว้ทั้งเกตใช้ทางไลท์สเตชันใส่4เลยของดีเติมเกตเด็กนี้หลักคือต้องเติมเกตเล่นเพราะเกตใช้เกตค่อนข้างจะมหาศาลโอเคเข้าสู่ใบป้องกันยังเรียกไป10,000 ปีเมื่อรายการไปได้เมื่อแข่งสั่งโจมตีแต่ทางชีวิตเรายกเลิกการโจมตีและไอเทมของเราสนามระดับดีเฟนส์บวก 1,000 จนจบเทิร์นก็เป็นใบกันอีกอย่างหนึ่งใส่แทนไอ้นี่ฉันมองชาแกงหมดแล้วใส่นี่ซื้อใส่4เลยครับของกันและอีกใบหนึ่งก็กลางม่านกระสุนไล่การไปได้เมื่อเราสเตชันอยู่เท่านั้นเคาน์เตอร์การ์ดบนสนามเรา1 ใบเดทพาวเวอร์การ์ดบนสนามคู่แข่ง1 ใบพาวเวอร์กับดีเฟนส์จะลดลงอย่างละ4,000 จนจบเทิร์นก็เผื่อเจออัลโทล่าหรือเด็กพวกยืนหนาๆอย่างเงี้ยก็ขาตีก็ลดเดฟมันเพื่อเราตีเข้าหรือขารับเจอพวกดับเบิลแอทแทกทริปเปิลแอทแทกอย่างบัตอะไรเงี้ยลบพลังมันไปซะมันก็เลยตีอาจจะตีสเตชันเราไม่เข้าอย่างเงี้ยก็ใส่2 พ่อแล้วก็ใบนี้อาจจะดูยากนี่ไม่ได้มันใบเดียวกันนะ แค่รีพินก็คอซูเปอร์แมชชีนคอขึ้นจ่าย1 เกตนำเบฟแมชชีนไม่เกิน1 ใบจากกองการ์ดเราขึ้นมือได้จากกองการ์ดเราสามารถใช้คอซูเปอร์แมชชีนได้เพียงเธอ1 ครั้งก็เราจะเสิร์ชเบฟแมชชีนที่ว่าไฮเปอร์เอเนจีหรือมอนสเตอร์พวกเนี้ยทั้งไอพวกคอทูเปอร์ทั้งหมดคือติดเบฟแมชชีนหมดเลยเสิร์ชไปไหนก็ได้แต่หลักมาคือเสิร์ชคือไฮเปอร์เอเนจีก็ใส่3ที่จริงควรจะ4นะที่3ว่าหาได้แค่นี้ซื้อกล่องกล่องของไคเซเรียนได้แค่3 กล่องง่ายเก่าเลยเนี่ยได้กับเพื่อนมาก็ทุกหน่วยเข้าประจำตำแหน่งรูปแบบลบตำแหน่งลบรูปแบบที่1จากอาทิตย์1 หน่วยเลือกใช้ความสามารถ1 อย่างจากด้านล่างนี้นำโดยลบไม่เกิน1 ใบจากกองการ์ดขึ้นมือและสับกองการ์ดหรือเลือกลบบนสนาม1 ใบคอทูเปอร์ไม่เกิน3 ใบจากโซของการ์ดที่เลือกนั้นโดยไม่ซ้ำกันโดยจ่ายคอสก็เอาไว้ว่าถ้าเกิดเริ่มมาเราไม่มีทัศกิจังเกิดทัศกิจังมาสเตชันหรือบนมือเราไม่มีตัวมอนสเตอร์ในการลงเพื่อทำเกมมันก็จะคอจากโซได้เอาไว้ใช้ในสถานการณ์แต่ข้อเสียคือจากที่1 ด้วยโอเคที่เต็มขอจัดแป๊บนึงปึ๊บแป๊บนึงโอเคพร้อมแล้ว
แล้วขาดไม่ได้ก็ไฮเปอร์เนจีอาร์ตใหม่อาร์ตเป็นนี่ซาสกิจังกับคู่ ก็ได้4 เกรดน้ำการ4 เกรดก็รู้แล้วข้ามไปก่อนเลยใส่4เพราะว่าของสำคัญของสกิโรเวิร์นแล้วมาสูตรใบเก่งกันหนึ่งก็คือระวังรอบตัวให้ดีรายการไปได้เมื่อนำสเตชันอยู่เท่านั้นนำคอทูเปอร์ไม่เกิน1 ใบจะดรอปโซนเข้าสู่โซนของเรือรบ1 ใบบนสนามเราจากนั้นนำการ์ดสุดกองการ์ดเข้าสู่เกตแล้วก็ได้จั่ว1 ใบก็ได้หลุมเข้าโซได้เกตได้จั่วและแถมได้ไม่จำกัดต่อเดินเธอเลยถ้ามีตัดด้วยการนี้มือมี2ก็ได้2 ใบได้แต่ถ้ามีคอทูเปอร์หลุมนะแต่4เพราะของเติมสู่โอเคมาสู่ไม้ตายปืนใหญ่หลักเมลบลัสเตอร์ก็รายการมันได้เมื่อเราไม่มีมอนสเตอร์ในช่องกลางและเราสเตชันอยู่เท่านั้นคอก็คือถอดโซ่1 ใบจากเรือรบ1 ใบบนสนามเราและจ่าย3 เกตทำลายไอเทมสกิลคือทำลายไอเทมทุกใบบนสนามทำลายไอเทมทุกใบและมอนสเตอร์ทุกใบของในช่องกลางทั้งหมดของคู่แข่งและสร้างสถานที่แข่ง3 หน่วยก็เอาไว้ยิงช่องกลางอะไรได้เป็นใบที่หักไอเทมได้ยิงไลท์ได้ทำลายมอนสเตอร์กลางได้ค่อนข้างจะไปเก่งอยู่แต่เขาหนักคือจ่าย3 เกตกระถอด1 โซใส่แค่3 ใบพอแล้วเขาเสร็จแล้วเขาคือยกเลิกได้ลดดาเมจได้ปกติแต่สำคัญ1 ใบคือใบนี้แจ็คไนท์ไคเซริออนก็เป็น Impact Monster ไม้ตายเขาก็คือวางการ์ดที่ทับมอนสเตอร์1 ใบบนสนามเราแล้วจ่าย2 เกตก็เมื่อการ์ดเป็นเข้าสู่สนามในช่วง Final Phase ทำในโซนเรามี Neo Dragon หรือ Blade Machine สแตทไอเทม1 ใบบนสนามและการได้รับและการได้สามารถสั่งโจมตีได้ไฟนอลเฟสและคิดจะเข้าบวกของการได้บวกอีก1ก็ไอสแตททัสกิจังตี4 คิอะไรเงี้ยตีได้อีกรอบมีสกิลมูฟกับโซการ์ดให้2พอโอเคนี่คือเด็กหลักฉันก็ได้ไหมก็เข้าใจคอมโบเล็กน้อยเกินก่อนแนวการเล่นชืบเด็กนี้แอดเซเว่นมันอาจจะเยอะนิดนึงเพราะว่าหลักคือต้องเติมเกรดหาของขึ้นมือเข้าโซไปเล่นหลักคือเราต้องสเตชันให้ได้นี่สเตชันแล้วไปด้วยกันปังสเตชันเราช่างเพื่อจ่ายเกรดแบบเกรดเล็กน้อยพับแบบเนี้ยเอาว่า3 เกรดออกมาท่านจ่าย3ปุ๊บเดี๋ยว2ก็เข้าโซไปเนี่ยเล็กน้อยหรือถ้าเกิดว่าเราเล่นสักกลางเกมในโซเรามีมอนสเตอร์แบบหาสมมตินะในโซทำโซกันนี่น่าจะดีโซนี่เล็กน้อยโอเคถ้าเกิดว่าเราไม่มีมอนสเตอร์บนมือเลยในตอนนี้เราว่าค่ะแล้วแบบเราใบนี้ไม่ได้ใบนี้ช่วยในกรณีที่เราไม่มีมอนสเตอร์บนมือหรือเวทไอ้นั่นก็ไม่ขึ้นเวทใบนี้แล้วก็ลงมาปักเราสามารถลงคอทูเปอร์จากในนี้ในโซผมโดยไม่จ่ายคออาจจะลงนี่มาเพเนเทรตสกิลอันนี้ก็คือเมื่อลงมาได้เพเนเทรตกับคิให้กับซัสกิจังขั้นลงจากสกิลของการ์ดใบนี้คอร์สไม่มีเลยฟรีคอร์สก็อย่างนี้นี่คือการที่ไม่มีการ์ดบนมือหรือถ้าเรามีบนมือเป็นใบนี้ปักนี่จ่าย1 เกตเพื่อลงซ้ายจะลบ1ซ้ายจะลบ1แล้วใบนี้ปึกไฮเปอร์เนจีได้4 เกจนี่มองงี้แบบถ้าเกิดว่าลงมาซ้ายลบอันนี้ก่อนแค่ง่ายก่อนก็ตีเฮดเทรด3 คิ8,000 2 คิตีสกิลซัดจังเคาน์เตอร์อาจจะลงเป็นใบนี้มาอีกรอบหนึ่งนี่ทับสกิลคือคอทูเปอร์1 มาจากโซก็ปักทับไปง่ายๆแล้วก็จ่ายคอสโอเคแล้วสกิลคอสไซโอเวอร์ถูกทำลายอันนี้ถูกทำลายครับปึ๊กเมื่อไรก็ถูกทำลายคอ1 ใบจากโซลงมา
ก็คอดีมา แล้วก็เมื่อลงจากไม่ใช่จากมือก็คือจากสกิลของการ์ดใบนี้นี่คิติคอลเพิ่มอีก 1แล้วก็เพเทรดซ้ำไปก็กลายเป็น5 คิก็อาตีเพเทรด3 คิเพเทรด5 คิ1 คิตีเล่นๆแล้วก็ไม้ตายแจ็คไปนี่2 เกตทับใบนี้ลูกไอเทมเพิ่ม1 คิเป็น6 คิตี2 คิตีค่ะทำนองนี้หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่พอใจตัวนี้จะใช้เป็นดับเบิลแอทแทกก็ได้นี่ใบนี้ก็ได้แต่ใบนี้ข้อเสียคือมันทำให้ไซส์1ไม่เป็นไซส์0แค่นั้นแหละแต่ไม่ดับเบิลแอทแทกเด็กมันค่อนข้างจะหลากหลายและขาลับก็คือแบบว่าจบเพลินก็เข้าโซถ้าโซหมดใช่ไหมสมมตินะว่าเรามีเกตแค่2 ใบอะไรเงี้ยเกตเล็กน้อยก็คอแจ็คมาอีกฝ่ายตีมาโซการ์ดตายจะตีก็เคาน์เตอร์สกิลจ่ายคอลงมาปุ๊บเป้าหายแล้วเพราะว่าเขาตีการเราแล้วคอมาเป้าจะหายปุ๊บมันตัวนี้แล้วก็สกิลทำลายได้1 ตัวเป็นเคาน์เตอร์ขารับก็ได้แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ตายเข้าโซจนจบเทิร์นอีกฝ่ายได้แต่ว่าน่าจะตายแหละก็ระดับในนี้คือหาซัดจางขึ้นมาสเตชันแล้วก็โอเคเล่นหลักคือหาซัดจางขึ้นมาสเตชันพยายามหาตัวของเล่นมาเข้าโซให้ได้ยิ่งไซส์0ไซส์1หรือพวกตัวในโซเยอะคอมโบเด็กคอมโบของการเล่นจะยิ่งหลากหลายมากขึ้นแล้วก็พยายามตุนเกตไว้เป็นเด็กที่ใช้เกตค่อนข้างจะเยอะเลยใส่ใบเติมเกตมาเยอะนี่ไฮเปอร์บ้างคอซูเปอร์แมชชีนบ้างแล้วก็ใบไซส์1ลงมาเติมเกตบ้างอะไรบ้างพวกนี้นี่ไหนวะใบหนึ่งทำมันลืมละหายเทนี่เติมเกตบ้างวันนี้คือเติมเกตทั้งหมดที่มีตอนนี้นี่ก็เติมเกตจะเป็นอะไรมากค่อนข้างจะเก่งพอสมควรว่าเด็กนี้เก่งมากพอสมควรเพราะว่าถ้าในการเล่นหลากหลายมีทั้งเพเนเทรตดับเบิลเนตแท็กจัววนหลุมทำลายแถมเคาน์เตอร์ก็มีการกันขารับแล้วก็มีเดฟด้วยเป็นเวทเทมมีเดฟอย่างหนึ่งของก็เซสชั่นก็คราวนี้แหละจบไปแล้วกับเด็กฮีโร่เวิร์นสายเรือรบซัสกิจังก็แต่ว่าเด็กนี้ตัวหลักสำคัญก็คือมันจะมาในชุดของ X2 จำได้ X2 อะไรนะตัวสำคัญอยู่นั้น1 ใบกับตัวของภาคเอกอีก1 ใบที่จะเก่งมากก็รอกันไปก่อนตอนนี้ก็เล่นแค่นี้ก่อนก็เด็กที่มีมากก็จบไปแล้วแค่นี้ก็น่าจะไม่มีแล้วก็ขอลาไปก่อนถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับSubscribeแล้วก็จะเจอใหม่คลิปหน้าครับผมโชคดีครับบ๊ายบาย